สวัสดีค่ะพบกับหนิงใน Food Travel พารวยทำง่ายขายดีไม่มีเอานะคะวันนี้หนิงจะพามาทำเค้กใบเตยมะพร้าวอ่อนกันค่ะส่วนประกอบของเค้กก็จะมีเค้กชิฟฟ่อนใบเตยนุ่มๆนะคะโรยหน้าด้วยมะพร้าวอ่อนรับรองอร่อยถูกใจแน่นอนค่ะทำง่ายขายดีไม่มีเอานะคะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเค้กใบเตยมะพร้าวอ่อนนะคะก็จะมีแป้งเค้กไข่แดงน้ำตาลทรายค่ะไข่ขาวน้ำตาลทรายครีมออฟทาท่าผงฟูมะพร้าวอ่อนน้ำใบเตยคั้นสดน้ำมันพืชเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำของเค้กใบเตยมะพร้าวอ่อนนะคะเริ่มด้วยเราจะร่อนแป้งเค้กกับผงฟูด้วยกันค่ะเสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะก็คนให้เข้ากันค่ะก็ตามด้วยน้ำมันพืชนะคะแล้วก็ไข่แดงก็น้ำใบเตยคั้นนะคะก็จะคนส่วนผสมนี้ให้เข้ากันก็เร็วที่สุดนะคะเพราะว่าถ้าเราคนนานแล้วก็แรงแป้งก็จะเป็นกลูเตนทำให้เนื้อเค้กเหนียวนะคะตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทำส่วนผสมของไข่ขาวกันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำส่วนผสมของไข่ขาวกันนะคะนี่ก็ตามด้วยครีมออฟทาท่านะคะเราจะตีให้ขึ้นฟองประมาณนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆใส่น้ำตาลทรายค่ะเราจะให้ตั้งยอดแข็งประมาณนี้นะคะแล้วก็เราจะนำส่วนที่เป็นไข่แดงสักครู่นะคะมาผสมกับส่วนไข่ขาวนี้เลยค่ะอย่างนี้จะค่อยๆคนให้เบาที่สุดนะคะส่วนผสมจะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะนำส่วนผสมนี้ไปเทใส่พิมพ์กันเลยค่ะเราก็จะกระแทกพิมพ์เล็กน้อยเพื่อไล่ฟองอากาศนะคะเรียบร้อยแล้วก็
จะนำมะพร้าวอ่อนมาแต่งด้านหน้านะคะมะพร้าวที่เราเลือกน่าจะเป็นประมาณอ่อนปานกลางอะไรประมาณนี้นะคะนี่ใส่ได้เยอะตามชอบเลยนะคะประมาณนี้ค่ะเรียบร้อยเราจะนำส่วนนี้ไปอบที่อุณหภูมิ175องศาประมาณ 25-30 นาทีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะเค้กใบเตยมะพร้าวอ่อนนะคะเดี๋ยวหนิงจะมาตัดให้ดูนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะเนื้อฟูนุ่มน่าทานมากเลยนะคะคืออย่างก้อนเนี่ยค่ะก้อนกลมๆนี้เราสามารถขายได้ในราคา180 บาทนะคะสามารถขายได้ตาม IG ตลาดนัดหรือว่าอันนี้สามารถถ้าใครมีแบบลูกค้าที่อยากจะไม่อยากมารับเองก็อาจจะสั่งทาง Grab Taxi ก็ได้หรือว่า Line Man ก็ได้นะคะยังไงท่านผู้ชมสามารถดูสูตรและไปทำได้ที่ foodtravel.tv นะคะวันนี้หนิงลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย